ครับผมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณรันนี่ชอบเข้าป่าแล้วก็พรานหมีเมียมาป่าครับผมบ้าโสดจะมีเมียวันนี้ทีแรกคุณบอกว่าคุณจะไม่มานะครับตอนแรกว่าจะไม่มาครับพอดีเช็คตารางงานแล้วว่างนะครับใช่รู้สึกว่าคุณจะกลัวพวกผมเผาหรือเปล่าโอ้ไม่มีอะไรต้องเผาครับคนอย่างผมนะถ้าพันหมีไม่มาผมบอกเลยว่าความลับทั้งหมดของพันหมีนี่เปิดเผยในวันนี้น่าจะเปิดเผยทั้งหมดนะครับวันนี้ ไม่มีครับผมไม่มีความลับนะ นี่จุดที่เรานอนวันนี้นะครับนี่คุณรันนี่น่าจะนอนตรงกระท่อมด่างเลยนะฮะเลยเดี๋ยวพวกกระท่อมล่างสิกระท่อมชาวบ้านเขามาตกปลาชายโสดอย่างผมก็อยู่ตรงนี้นะนี่แต่ว่ากลัวนี่มากเลยนี่โอ้เลยนะโอ้เลยอันนี้มันผูกว่าอันนี้เป็นชาวบ้านเขาทำไหมเนาะทำไว้สำหรับหาปลาครับอยากให้ดูนะผมโน่นโครงหลังคามันหักแล้วนะฮะคุณก็พิงต้นไม้ไว้มันล้มแล้วคุณก็ยังกล้ามาผูกปีนอนนะได้อยู่ส่วนที่นอนของผมก็อยู่มุมนี้นะครับผมพวกอุปกรณ์ผมก็จะแขวนไว้ตรงนี้นะครับที่นอนผมก็ตรงนี้เนาะแล้วผมก็จะผูกปีตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมเป็นที่นอนชิวๆเนาะติดไฟ1 ดวงด้านบนครับผมฝั่งนี้ก็ผมโยงเป็นเชือกพาราคอร์ดติดไฟ2 ดวงครับวันนี้ไม่ได้มีแค่เรา3 คนนะครับก็มีพวกพี่ๆทีมงานครับผมจากในเมืองเนาะซึ่งเขาอยู่ฝั่งโน้นนะครับทีมงานเราเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีบรรเลงดนตรีสดเดี๋ยวเขาจะมีบรรเลงดนตรีสดนะครับตอนเย็นนะฮะวัวหลักไร่เนาะเราเลยมานอนฝั่งก็พวกเขาไปสายชิลน่าจะประมาณ10 คนเนาะประมาณ10 กว่าคนกำลังมาอีกกำลังมาอีกนะครับ10 กว่าคนก็เขาอยู่ฝั่งนั้นเนาะส่วนเราก็มาอยู่ฝั่งนี้นะฮะโน่นมีชาวเกาะด้วยครับผม ไปพายเรือเล่นนะฮะหาปลาแล้วไปหาปลาชาวบ้านนะไปหายามปลาชาวบ้านไปหาปลาที่นี่คืออ่างเก็บน้ำที่เราจะมานอนกับลุงแจ้แต่ว่าวันนี้คือเรายังไม่ได้ไปนอนกับลุงแจ้นะครับลุงแจ้ก็อยู่ท้ายอ่างเนาะวันนี้ลมไม่แรงนะครับนี่บรรยากาศตอนเย็นๆชิวๆนะฮะตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงเย็นนะฮะนี่แดดร่มลมตกนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะก่อไฟเนาะก่อไฟด้านล่างนะผมพานหมีระวังเหยียบแก้วนะผมใส่รองเท้าแล้วครับโอเคครับผมสำหรับวันนี้จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวฝากติดตามนะครับนี่ครับผมอนุภาพของไฟป่าเนาะจะสังเกตได้ว่าจุดนี้เนี่ยถูกไฟป่าไหม้แล้วนะครับเรามาเมื่อช่วงอาทิตย์ก่อนนี่มันไฟยังไม่ไหม้นะครับตรงนี้แต่มาวันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วครับโอ้น่าเสียดายมากนะครับผมพรานหมีกับคุณนันนี่พายเรือหนีผมมาครับผมไม่ให้ผมขึ้นเรือด้วยนะฮะนี่ทีนี้เขาก็จะใช้ผมถ่ายรูปนะครับผมจะไม่ถ่ายให้นะครับผมโอ้จุดนี้สวยมากครับส่วนกระท่อมลุงแจ้ก็อยู่ฝั่งนั้นนะครับนี่ครับผมเขา2 คนพายเรือหนีผมมาครับผมเดินมาครับตั้งไกลครับนู่นโอ้โหนะฮะ2 คนตอนนี้รู้สึกว่าจะบาปนะครับผมไม่ให้ผมขึ้นเรือด้วยตอนนี้รู้สึกว่าเรือจะติดกับนะฮะกำลังหาทางออกนะครับผม นี่ตอมันเยอะก็ยังจะพายเข้ามานะครับอันนี้ผมเดินมาไกลมากครับโน้นแต่หน้าอ่างผมเดินมาตามสันอ่างเนี่ยครับนี่ไกลมากเขา2 คนก็พายเรือนะครับผมนี่จริงๆวิวตรงนี้สวยมากนะครับนี่ฉากหลังสวยมากครับผมน่าอิจฉาลุงแจ้ครับลุงแจ้อยู่ตรงนั้นเนาะลุงแจ้แกได้ชมวิวสวยๆตลอดเลยครับผมตรงนี้นะด้านหลังก็จะเห็นเป็นควันไฟนะครับตอนนี้คือไฟป่านะผมกำลังลุกลามเนาะตลอดทางมาก็จะเห็นตลอดนะครับผมก็คือมันไฟไหม้หมดแล้วนะครับต้องรอให้ฝนตกอีกสักรอบหนึ่งเนาะมันถึงจะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับผม
ไปตอนนี้เขากลับแคมป์แล้วเดี๋ยวผมก็จะเดินกลับนะฮะเดินมาก็ต้องเดินกลับเนาะไปเดินทางกลับแคมป์ครับผมนี่ครับผมคุณฮันนี่ไม่รู้ไปจับมาจากไหนนะฮะ ผมเห็นมันกระดองอยู่ นี่อันนี้เป็นนกเขานะผมคิดว่าจะเป็นลูกมันนะครับผมนี่ตัวมันเล็กอยู่ มันยังบินไม่ได้อย่างเดียว อืม มันน่าจะโดดลงมาจากโกนมันอยู่ในโกน มันบาดเจ็บหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่านะ มดใหญ่แล้วบ่นี่ เดโมข้าเจ้าเด๋ เอาหมอนี้ จริงๆนกเขาเนี่ยขายาวมากนะครับ ลูกมันนี่นะ น่าจะเป็นลูกมันเราจะเอาไปปล่อยตรงไหนเนี่ยโอ้ดูเลย มันจะกินอะไรนี่ ยังไงผมไปยิงปลาได้ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะกินไหมนี่ กินแต่ซอยน่ะซอยเล็กๆมันกินอะไรดิบ เหรอ ตะกะแตนปลาดิบมันกิน โอเคเดี๋ยวลองซอยให้มันดูเนาะ มันเป็นสัตว์กินเป็น นี่ครับ น้องไม่ไปเนาะนี่ผมจะเอาน้องไปไว้ไหนดีป่าก็ไฟไหม้นะครับตอนนี้โอ้ไปไปเร็ว โอ้โหคอนเคฟเนาะ อันนี้เมนูนะฮะ ไม่มีเมนูอื่นเลย ไม่มีครับผม โอ้โห ไม่ทำฮะขี้เกียจครับ กินแค่นี้นะครับ วันนี้เราให้พรานหมีโชว์ฝีมือเนาะ ใช่ครับ ท่านมีหรือผมนี่ดูเหมันผมจะทำทุกอย่างเลยนี่ อันนี้คือเมนูกั่นจักระแจง เป็นเมนู แกง บ้านๆ จักร สำห จั่ รับ น ผมนะฮะ ใส่ดอกขอนแคน เป็นเมนูที่ผมชอบมากนะฮะก็ มัน คือ ไม่คุณเคยทำหรือเปล่า เคยทำ ไม่หรือว่าเคยกินอย่างเดียว อยู่บ้านผมก็เคยทำนะพอเขาบอกว่าทำกับข้าวอร่อยพอจะได้เมียแล้วนะแต่ว่านี่ยังหาไม่ โน่นฮะ รู้สึกว่าพี่ๆฝั่งโน้นเนี่ยน่าจะ คือคืนน่าดูนะครับผมนอน สูตรนานแล้ว กำลังร้องเพลงฮะเรานอนคนละฝั่งนะพวกพี่ๆเขาจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะส่วนเรามาอยู่ฝั่งนี้นะฮะเรานอนที่นี่3 คนนะครับผมเมื่อกี้คุณละนี่ก็ได้เอาข้าวไปให้เจ้าพี่นะครับผมโอ้เก้าอี้ล้มนะฮะคุณละนี่ แต่พี่บอกว่ากับข้าวอร่อยมาก อือฮึเก้าอี้คุณล้มนะฮะเนี่ย ตัวเนื้อ นะครับผมกับข้าวของเราวันนี้ก็มีแค่แกงจักระจั่นนะครับผม เป็นอาหารธรรมชาติเนาะ ใช่ครับผม นี่ก็มีแค่นี้ฮะช่วงนี้กินอาหารหรูไม่ได้ฮะ ฝี ไม่มีตังค์ครับผม ฝีมือพานหมีนะนี่ ครับ แกงจักรจันทร์ ก็ต้องกินแบบธรรมชาตินะฮะช่วงนี้เลือกไม่ได้เนาะ กินแบบสมถะนะครับผม โอ้โหคุณทำไมนักเก้าอี้หรูจังเลยอันนี้ อ๋อพอดีเก้าอี้ไปยืมเข้ามา แล้วตัวไหนตัวเมียวะผมจะกินตัวเมียครับผม ตัวแม่ก้นมันชิ้นยาว อ๋อก้นตัวนี่บ่ ตัวผู้ก้นมันชิ้นน้อย โอ้ตัวเมียอร่อยนะครับผมชอบกินตัวเมียนะครับมันจะมันนะโอ้โหเอเบสตั้งใจกินข้าวมากครับผมเขาไม่พูดเลยเนาะ หิวว่าผมหิว หิวมาก มาเดี๋ยวมาดูพี่ๆเขาบรรเลงดนตรีสดครับผมฝั่งนี้ฮะ ไม่เอาบังไม่ชอบแล้วจะดึงมันมาทางไหนมึงจานพระจานเขาอยู่ใช้พระจานจานจะมีทางจานไม่อยากเป็นปลายเอาเลยเลี้ยวใช่คนนี้คลายบุเทิงบ้างเลยได้ด้วย นี่วันนี้จันเตืองก็มานะครับผม โอ้ยเขาเป็นน้ำในน้ำกันดีปานใดแล้วจานบอยชิวเอาคุยกัน2 คนได้ผู้เชี่ยวได้เป็นได้เพิ่นคุยกัน2 คนได้ลูกกันยันกัน2 คนได้ผู้เชี่ยวเป็นทั่วกินลีนกินสุดตีนอย่างแรง
โอ้สงสัยจันตึงบ่พอ จันเป็นอย่างนอน ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผมเมื่อคืนนี้ฝันทุกอย่างฮะยกเว้นฝันถึงเลขเด็ดนะผมไม่มีเลยเมื่อคืนก็สะดุ้งตื่นหลายรอบนะฮะที่สะดุ้งตื่นอย่างหนึ่งก็คือ ผมตกใจพรานหมีเนาะผมตกใจพรานหมีเพราะว่ารู้สึกว่าพรานหมีจะละเมอส่งเสียงออกมานะครับผมแล้วก็เมื่อคืนผมได้ยินมีใครได้ยินมันผมไหมผมได้ยินเสียงเดินเมื่อคืนนะผมไม่รู้แล้วครับผมนอนอย่างเดียวผมก็นอนแบบผมได้ยินเสียงเดินทางนี้แหละแต่ผมไม่ได้สนใจครับผมก็นอนเหมือนเดิมแหละคนมีทางเดินที่แรกจะมีนอนบางทางเดินอ๋อเขาเดินทางพุ้นหนูมีทางเดินอันนี้เป็นทางเวะเหรอทางเดินอยู่นู่นแล้วก็พรานหมีเหมือนจะหลับลึกแล้วก็น่าจะฝันแหละละเมอส่งเสียงผมก็เลยตกใจตื่นแล้วก็ได้ยินเหมือนเสียงเดินแหละผมก็ไม่ได้สนใจผมก็นอนเหมือนเดิม
ง่วงนอนแล้วอากาศมันเย็นเลยครับผมก็เขาจะเดินก็เดินไปนะฮะแล้วแต่ครับผมโอเคเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูครับผมพี่ๆฝั่งนั้นก็ตื่นแล้วนะครับผมพวกเขาก็ตื่นเช้าเหมือนกันครับพี่ๆเขาจะเป็นคนที่มีงานประจำนะเขามาแต่ละครั้งเขาจะเอาจนคุ้มนะครับผม นอนดึกตื่นเช้าน อนดึกตื่นเช้ามากนะครับผมส่วนเรานี่เข้าป่าเกือบทุกวันอยู่แล้วนะครับมันก็เลย ผมก็ ดูเป็นอะไรชิวๆนะ ผมก็นอนงานประจำก็คือนอน โอ้โห มาในทีมพม่านะ อะไรเนี่ยมีเดียม ตลอดเลยตรงนี้โบกใส่ออกไปในห้องเลย มาครับผมเช้านี้ก็กาแฟกับทีมงานนะครับผมเป็นไงหลับสบายไหมเมื่อคืน ชิวๆปกติ เหรอผมได้ยินใครก็ไม่รู้ละเมอ เมื่อคืนนะ ผมก็ต้องตื่นขึ้นมาคอยฟังนะกลัวเขาจะละเมอลงน้ำนะผมเดี๋ยวจะเอาไม่ทันนะ ไปดูว่าใครครับ เข้าปกติรับๆตื่น เอาไหนว่าชิว ๆหมายถึงว่าหลับแล้วก็ตื่นหลับแล้วก็ตื่นพอดีผมดิ้นนะลมมันแหง อะไรดีนตกใจโอ้ ตกใจผมตกใจ ดีน ดีน เป็นภาษาแบบโอ้โหท้องถิ่นมากเลยนะครับ ผมเป็นภาษาท้องถิ่นที่ไม่จ๋านะฮะแต่ถ้า ที่ จ๋า ที่คนฟังไม่รู้เรื่องครับผมเป็นภาษา เป็นภาษาท้องถิ่นที่เป็นเหมือนศัพท์แสลงเป็นคำที่คิดขึ้นมาเองอะไรประมาณนั้น กระทึกระดีน ดีนถึง นี่ ตกใจ ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นสูงนะครับผมวันนี้ร้อนนะครับ อากาศร้อนมาก ส่วนฝั่งนั้นก็เขายังชิวๆอยู่เนาะ ตอนนั้นเขาน่าจะกลับไม่เกินเที่ยง อืมฝั่งนั้นเขาเป็นสายชิวนะครับผมนี่แต่เรานี่น่าจะไปเดินป่าต่อนะฮะที่แรกก็คิดว่าจะไปหาลุงแจ้นะว่าตอนนี้50-50นะฮะไม่รู้จะไปหรือว่ามันแดดเลยครับผม มันไม่เหมาะกับการไปพายเรือร้อน อากาศกลางคืนนี่เย็นนะครับแต่ว่าตอนเช้านี่ร้อนมากโอเคเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกินกาแฟครับผมไปครับผมเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวผมพาไปชมวิวนะฮะตอนนี้ผมก็กำลังเดินตัดป่าไปนะครับผมในป่าตอนนี้เป็นที่น่าเสียดายมากนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูเนาะนี่ครับป่าถูกไฟป่าไหม้นะครับนี่ยังมีตัวที่ยังควันขึ้นอยู่เลยครับผมแถบนี้คือใบไม้แห้งนะครับโดนไฟไหม้นะครับเป็นเท่าฐานหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอจนกว่าฝนจะตกอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันถึงจะเขียวขจีเหมือนเดิมเนาะนี่ดูมอสบนท่อนไม้ครับพาหมีเดินนำหน้าผมไปเกาะเลยครับผมมาผมตอนนี้ผมมาถึงที่จุดที่เราจะชมวิววันนี้นะครับนั่นแหละที่พายเรืออย่างนั้นคือลุงแจ้ครับโอ้โหทีแรกเราคิดว่าจะไปหาลุงแกนะลุงแกพายเรือกลับนะฮะน่าจะลงไปที่หมู่บ้านนะครับนี่บรรยากาศจุดนี้นี่สวยมากนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นวิวบรรยากาศอ่างเก็บน้ำที่มีตอไม้ขึ้นมาเนาะเมื่อก่อนนี้ตรงนี้น่าจะรกมากนะครับเป็นป่าอะไรแหละก่อนที่เขาจะทำเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
ส่วนมาฝั่งนี้ก็โอ้เป็นที่น่าเสียดายไฟป่าไหม้หมดแล้วอันนี้น่าจะเป็นไฟป่าจากฝีมือมนุษย์นะครับเขาจะเผาเนาะเพื่อให้มันโล่งนะครับแล้วก็เวลาที่ฝนตกมันจะเห็นพวกยอดผักหวานได้ง่ายเนาะโอ้โหเสียงปืนนะนี่ผมบรรยากาศที่นี่คือมันดีมากฮะทีแรกเราคิดว่าจะมากางเต็นท์นอนตรงนั้นนะครับตรงที่เป็นลานดินยื่นออกไปเนาะแต่ว่าตรงนี้มันค่อนข้างที่จะไกลนะครับแล้วก็มันไม่มีสัญญาณมือถือเนาะเราก็เลยไม่มานะครับเมื่อคืนเราแคมป์ใกล้ๆกับทีมงานดีกว่าเนาะพวกพี่ๆทีมงานในเมืองนะครับส่วนกระท่อมลุงแจ้ก็อยู่ฝั่งนั้นครับนี่ตรงนี้คือพายเรือเข้ามาไม่ได้นะครับมันอันตรายเนาะเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมีตอไม้เยอะนะครับถ้าคนที่เคยพายเรือเนาะถ้าเรือปีนตอไม้เนี่ยโอ้โหเรือคว่ำนะครับนี่อันตรายนะผมก็เดี๋ยวให้อากาศมันอุ่นกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมานอนกับลุงแจ้เนาะตรงกระท่อมนะครับน่าจะได้มาชมวิถีชีวิตของแกนะผมมาแกใช้ชีวิตยังไงบ้างเนาะนี่ตอนเช้าก็เสียงนกเยอะนะครับเมื่อคืนทั้งเสียงนกเสียงหมาจิ้งจอกนะครับเยอะนะครับแถบนี้สัตว์ป่ายังมีเยอะมากแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียดายก็คือตามป่าเนี่ยตอนนี้มันมีพวกควันไฟเนาะปกคลุมฮะมันทำให้มันดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับบางทีมองขึ้นไปก็ไม่ค่อยเห็นเมฆเนาะนกฮะสายตกปลานี่น่าจะเหมาะครับตรงนี้เพราะว่าปลาเยอะนะครับมีพวกปลาใหญ่นะพวกปลาชะโดปลาช่อนนะครับแถบนี้เยอะมากเบ็ดก็ต้องเป็นเบ็ดเบอร์ใหญ่นะครับผมอย่างที่เราเคยไปหาลุงแจ้ก็ใช้เบ็ดเป็นเบ็ดอันใหญ่เลยนะครับในการจับปลานั้นเป็นปลาไซส์1 กิโลขึ้นเลยนะครับผมโอ้ตรงยอดไม้นะเสียดายฮะกล้องซูมไม่ได้เนาะนกนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ก็กลับมาถึงแคมป์แล้วนะครับผมทีแรกเราคิดว่าจะขึ้นไปบนเขาเนาะแต่ว่าเปลี่ยนแผนนะเนื่องจากว่าวันนี้อากาศร้อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับเลยนะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันพีหน้าเนาะเดี๋ยวจะพาพรานหมีไปงมหอยนะไปไหมพรานหมีโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พีหน้านะครับผมฝากติดตามนะครับสวัสดีครับผม